hours later. อ
ว่าหวัดดีสิริส่งข้อความ หวัดดีสิริส่งข้อความ พูดว่าหวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง หวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง พูดว่าหวัดดีสิริตั้งเวลานับถอยหลัง3 นาที หวัดดีสิริตั้งเวลานับถอยหลัง3 นาที สุดท้ายพูดว่าหวัดดีสิริเปิดเพลง หวัดดีสิริเปิดเพลง หวัดดีสิริพร้อมแล้ว